เอาไม่เอาถ้าพอไปจับหนูหน่อยไปจับหนูหน่อยนี่มันไม่ไหลกว่าเกม กลับแล้วมาไหนไม่ เ
อ้าว พี่มายืนอยู่ตรงนี้แล้ว ไป ถ่า ได้ ย ตัวไหม เ